สวัสดีครับพี่น้องFCทุกคนนะครับเนาะตอนนี้ผมก็ได้ออกมาตามล่าเสียงใหญ่ครับหลังจากที่หมู่บ้านนั่นมาบริไซครับพี่น้องเจ้าของหน้าเขาเจ้ามาโกนมั่นครับเจ้าของไทยตอนนี้ก็ฮอดแล้วละครับกำลังจอดรถอยู่คุณครับพี่น้องหันนี่คุณครับมารอรุ่นน้ำกันครับหลังจากที่หมู่บ้านนั่นบ่ได้ออกครับพี่น้องพักมังกรเงินครับวันนี้เอาออกมาว่ามังกรเงินกะสิมานหมดนะครับเนาะมาล่อรุ่นน้ำกันพี่น้องกำลังขันอยู่ผมหยิบผ้าย่างไปใส่ผมบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องนี่แหละครับนี่มังขันนี่ต้นยูคานี่ครับอากาศดีๆย่ำมื้อเช้าครับพี่น้องนี่ครับบินไปแล้วครับบินไปแล้วปึ๊บบินไปใส่น้องพี่น้องเนาะอู้นกบไปคนครับนี่แหละครับพี่น้องวงกระเจียวไม้นี่แหละครับนี่เลือกใส่บ้างนี่แหละครับจับต้นยูคามันก็จีล่งนี่เนาะครับเนาะบ้านนี้ผมสิปักขึ้นนะครับมารอรุ่นน้ำกันเบิ่งว่าสิมานบ่เหมือน
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยครับมาแป๊บเดียวครับพี่น้องเบิ่งไล่ครับพี่น้องลายงามครับลายมุ่นงามครับติดเต็มคอครับพี่น้องมารอลุ้น